สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิวตัวรถไฟฟ้านะครับD-Pulse S07 นะครับก็ขนาด Dimension ก็ราวๆ CR-V นั่นแหละครับแต่ว่าฐานล้อจะกว้างกว่าแล้วก็ตัวน้ำหนักจะเยอะค่อนข้างเยอะเลย2ตันก็มอเตอร์ให้กำลัง258แรงม้าแรงบิด320นิวตันเมตรนะครับก็แบตเตอรี่วิ่งได้ไกลประมาณ485ในมาตรฐาน NEDC นะครับก็ก่อนอื่นไม่มีอะไรเราต้องมาดูคู่มือกันก่อนนะครับก็มี3เล่มครับอันนี้จะเป็นตัวคู่มือ Maintenance ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาสลับกันหรือเปล่าอันนี้มันกลายเป็นว่าอันนี้ก็จะเป็นพวกเบอร์ติดต่อศูนย์บริการต่างๆนะครับซึ่งไม่ได้มีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง Maintenance เลยส่วนอันนี้ใบรับประกันก็กลายเป็นว่ามีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องรับประกันหน้าหนึ่งแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง Maintenance นะครับแล้วก็จะมีส่วนของตารางนะครับซึ่งจะเป็นเวลาเราเข้าเซอร์วิสเนี่ยก็จะมีตารางไว้ลงบันทึกนั่นเองก็ดูตามสภาพ แปลแบบ Google Translate จริงๆส่วนคู่มือนะครับก็เป็นคู่มือค่อนข้างดูเปิดมาหน้าแรกปุ๊บแบบเยี่ยมยอดจริงๆก็ในค่ายจีนส่วนใหญ่นะครับเวลาทำคู่มือก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็เหมือนกับไม่ได้แคร์ตัวหนังสืออะไรเท่าไหร่แล้วก็ฟอร์แมตไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ครับก็พออ่านได้ครับมีแปลถูกบ้างผิดบ้างแล้วก็มีการเว้นวรรคคำที่ค่อนข้างแปลกๆแต่ก็มีรายละเอียดที่มากพอสมควรในการใช้งานนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในฟังก์ชันต่างๆอะไรพวกนี้ครับยกเว้นแต่ในกรณีเรื่องการใช้เรื่องเสียงนะครับซึ่งการสั่งการด้วยเสียงเนี่ยไม่ได้มีรายละเอียดว่าเราจะต้องใช้อะไรยังไงบ้างซึ่งก็ถ้าเดาๆแบบสมมุติอยากเปิดหน้าต่างเปิดม่านอะไรเงี้ยก็พอได้อยู่ครับแต่ใช้การโทรไม่ได้เพราะว่าจะมีปัญหากับเรื่องภาษาครับเพราะว่าใช้ได้แค่ภาษาเดียวแล้วก็ด้านหลังจะเป็นพวกสเปคต่างๆครับขนาดความน้ำหนักแรงมอเตอร์แล้วก็แม้กระทั่งแคมเบอร์ของช่วงล้อก็ยังมีเลยไม่รู้จะทัก To Future หรือเปล่าแล้วก็การเปิดรถนะครับสามารถใช้แอปพลิเคชันได้นะครับของทาง d-Pulse เองโดยที่เราสามารถดูข้อมูลรถได้นะครับมีรถกี่คันคลิกไปที่ตัวรถปุ๊บก็จะมีบอกว่ามันล็อกอะไรอยู่บ้างเปิดอะไรอยู่บ้างนะครับแล้วก็มีระยะทางทั้งหมดด้านล่างก็จะมีปลดล็อกเปิดกระจกนะครับเปิดท้ายเรียกร้องตำแหน่งแล้วก็เปิดไฟหน้านะครับส่วนอันนี้จะเป็นเปิดแอร์จากตัวในมือถือเลยเราสามารถเปิดแอร์ตรงนี้ได้เลยก่อนที่จะเข้าไปในรถนะครับแล้วก็อันนี้เป็นปริมาณแบตเตอรี่สามารถตั้งเวลาได้ตรงนี้ด้วยกันก็คือจะตั้งที่รถก็ได้จะตั้งที่มือถือก็ได้ส่วนอันนี้ก็เป็นการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับแล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นคู่มือซึ่งไอ้หนังสือคู่มือเมื่อกี้แหละเขาสแกนลงมาอยู่ที่นี่ครับเรียกว่าสแกนไม่เรียกว่าเอา wording ทั้งหมดลงมาที่นี่เลยแล้วกันก็สามารถดูได้ในนี้เลยโดยที่ไม่ต้องมีคู่มือตัวนั้นนะครับก็ค้นหาได้สามารถใช้คีย์เวิร์ดอะไรบางตัวเพื่อที่จะสามารถค้นหาได้อย่างสมมุติเราอยากดูอะไรรายละเอียดอย่างเงี้ยครับอย่างสมมุติชาร์จแบตตรงไหนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้โดยตรงนี้ครับอย่างเงี้ยครับน้ำหล่อเย็นก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันใช้งานระดับหนึ่งแต่อาจจะไม่ละเอียดมากครับส่วนกุญแจนะครับกุญแจรีโมทก็สามารถที่จะเดินเข้าไปใช้งานได้เลยก็จะมีปุ่มปลดล็อกปุ่มล็อกปุ่มเปิดท้ายแล้วก็ปุ่มบอกตำแหน่งของรถนะครับด้านหลังก็จะเป็นตัว default ก็ค่อนข้างเป็นรอยง่ายนิดนึงมาดูภายนอกนะครับก็นี้ก็เป็นสีเทานะครับที่ผมเลือกใช้ส่วนของไฟหน้าจะเป็นไฟ LED ทั้งหมดนะครับโดยที่จะมีไฟเลี้ยวกับไฟ daylight ตรงสีเหลืองนะครับแล้วก็ไอ้ที่เป็น3ดอกนั้นก็จะเป็น LED เหมือนกันจะเป็นไฟหลีช่วงไฟหลีจะอยู่ด้านบนนะครับก็ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยไฟไอ้ตรงนี้ก็จะกระพริบแทนที่จะเป็นตัวสีขาวที่เป็น daylight แทนครับก็จะมีเป็นลายผลึกอยู่ด้านในนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นกรอบไฟหน้านะครับซึ่งกรอบไฟต่ำซึ่งมันจะเป็นทั้งกรอบเลยแต่ว่าของสเปคไทยเนี่ยจะมีแค่ตัวหลอดไฟด้านบนตรงนั้นเท่านั้นเองส่วนด้านล่างเนี่ยเห็นสเปคจีนเขามีทำเป็นรูปไฟเลี้ยวรูปคนเดินอะไรเงี้ยครับอันนี้เราไม่มีส่วนตรงนี้จะเป็นช่องอากาศครับซึ่งมันจะโฟล์เข้าไปในส่วนของซุ้มล้อด้านหน้า
ส่วนของกระจังหน้าตรงนี้ก็จะเป็นให้อากาศเพื่อที่จะอากาศเข้าไปครับสำหรับตัวหม้อน้ำซึ่งค่อนข้างดูดแรงพอสมควรเลยแผงเดิมเนี่ยมันจะมีรูก็ขยะอะไรจะเข้าไปได้ง่ายมากทางที่ดีก็หาตะแกรงอะไรมาใส่ก็ดีครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกลายตกแต่งส่วนใหญ่จะเป็นไม่ได้เป็นโครเมียมนะครับจะเป็นงะดาสีดำเงาครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะตกแต่งด้วยคล้ายๆลายไม้ด้านๆหน่อยเป็นรอยง่ายเช่นกันครับแล้วก็ชิ้นส่วนบางส่วนใหญ่จะเป็นถ้าเป็นเราจะเห็นงานญี่ปุ่นจะเป็นโครเมียมแต่เขาจะเป็นดำด้านดำเงาหมดเลยดำเงาครับแล้วก็บางจุดก็จะเป็นขนแมวง่ายพอสมควรอย่างบางตำแหน่งก็เป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นซุ้มล้อเป็นคานด้านข้างก็จะเป็นสีดำด้านไปเลยครับฝากระโปรงก็จะมีร่องนิดหน่อยครับก็คงเรื่องแอโรไดนามิกอะไรมั้งแล้วก็เรียบดูเผินๆนึกว่าเทสลาแล้วก็ส่วนที่ปัดน้ำฝนตัวก้านจุดหมุนมันจะซ่อนอยู่ด้านล่างนะครับเวลาจะเอาออกนี่ต้องไปเปิดโหมดก่อนที่จะดึงก้านปัดน้ำฝนนะครับส่วนตรงนี้ฝากระโปรงหน้านี่เราสามารถเปิดจากด้านในได้ก็ตัวเปิดฝากระโปรงทั่วไปครับแล้วก็เปิดออกมาปุ๊บก็จะเป็นที่เก็บของครับค่อนข้างใหญ่พอสมควรใส่กระเป๋าขนาดประมาณ20นิ้วได้สบายๆเลยแล้วก็ด้านบนก็จะมีแผงฉนวนกันความร้อนด้วยแล้วก็จะมีขอบยางด้านรอบครับส่วนรอบนอกที่ไม่ได้โดนขอบยางนั้นจะเป็นน้ำมันจะเข้าถึงได้นะครับส่วนฝาก็จะเป็นพลาสติกเรียบๆแบบนี้ด้านใต้สุดจะมีมันจะวางอยู่บนโครงซึ่งมันจะรับน้ำหนักได้25กิโลนะครับตามสเปคแล้วก็จะมีรูตรงนี้ในกรณีมีน้ำมีอะไรอย่างนี้เราไม่ต้องรื้อทั้งถาดออกเราสามารถล้างแล้วก็เดนแล้วก็เช็ดเอาได้ก็สะดวกดีในระดับหนึ่งข้างล่างมันจะเป็นฝาปิดสำหรับตัวหม้อน้ำครับซึ่งน้ำมันจะไม่ลงไปตรงนั้นอันนี้จะเป็นรางน้ำตรงบริเวณด้านกระจกด้านหน้านะครับซึ่งเดนดีพอสมควรแล้วมันก็กักน้ำได้เยอะด้วยแล้วก็ฝั่งด้านคนขับนะครับจะเป็นที่เปิดของที่เติมน้ำที่ปัดน้ำฝนนะครับแล้วก็ด้านในจะเป็นน้ำหล่อเย็นจริงๆน้ำหล่อเย็นจะมีด้านในอีกทีหนึ่งเราต้องรื้อแผงชุดนี้ออกมานะครับเพื่อที่จะเห็นด้านในแต่ว่าอันนี้จะเป็นหม้อน้ำระบายความร้อนตัวหนึ่งแหละก็สามารถดูระดับได้ส่วนอีกด้านตรงนี้ด้านหน้ามันจะมีรูเล็กๆเอาไว้ไขกับตัวความสูงของไฟหน้าครับจะใช้ประแจหกเหลี่ยมประแจหกเหลี่ยมครับไขอยู่ตรงน็อตไอสีขาวๆนั่นนะครับสำหรับไฟหน้าเพื่อที่จะปรับความสูงต่ำของไฟหน้าก็จริงๆระดับโรงงานก็ได้ระดับหนึ่งแล้วแหละส่วนตรงไหนที่ไม่มียางนะครับด้านนอกเห็นไหมครับจะเป็นน้ำมันสามารถเข้าถึงได้แล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะครับก็จะเป็นส่วนของฟิลซึ่งไม่สามารถเซอร์วิสตรงนี้ได้อยู่ดีถ้าจะเซอร์วิสอะไรก็ต้องเปิดออกมาทั้งแผงครับฝากระโปรงก็มีระบุไว้น้ำยาอะไรนะทำความเย็น134A นะครับแล้วก็มีฉนวนบุค่อนข้างหนาพอสมควรแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้การความร้อนอะไรนะเพราะว่าเครื่องไม่ได้มีความร้อนมากครับตรงนี้มันไม่ได้มีมอเตอร์เวลาปิดก็ง่ายๆครับกดลงแต่ว่าถ้าผู้หญิงอาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับสำหรับการโยกลงมาล้อก็มาขนาด20 นิ้วนะครับลายฉบเฉี่ยวแบบนี้ก็เปื้อนง่ายเช่นกันยางขนาด255แก้ม45นะครับแล้วก็ R20 ก็เป็นของดันหลอปนะครับสปอร์ตแม็กเป็นยางซิ่งแต่ว่าช่วงล่างไม่ได้ซิ่งนะครับก็อาจจะใช้ความเร็วสูงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ส่วนกระจกมองข้างก็จะเป็นมีไฟเลี้ยวแล้วก็มีกล้องด้านข้างนะครับแกนกระจกก็จะเป็นดำเงาครับดำเงาหมดเลยประมาณนี้บริเวณแก้มด้านข้างนะครับจะมีตุ่มปูดออกมาอย่างนี้จริงๆของสเปคไทยไม่ได้มีอะไรแต่จริงๆมันจะมีกล้องกับเซ็นเซอร์ละมั้งตัวล่างข้างก็จะมีสีแล้วก็ด้านล่างจะเป็นแถบดำด้านนะครับพร้อมกับไอลายไม้ด้านหน้าซึ่งมันจะค่อนข้างเปื้อนง่ายนิดนึงมือจับก็เป็นแบบเป็นสปริงยื่นออกมาขอบแบบนี้ครับแล้วก็ตัวลายไม้เปื้อนง่ายเช็ดง่ายจริง
ด้านล่างจะเป็นดำด้านนะครับมือจับก็จะเป็นแง่งๆแบบนี้ก็สามารถดันด้านหน้าแล้วก็ดึงออกมาได้ครับเปิดด้านหน้าประมาณนี้ไม่ได้ใช้แรงมากตัวกระจกเป็นเฟรมเรทนะครับแต่ว่าจะมีขอบเป็นสีดำเงาตลอดแนวเลยแล้วก็ตรงด้านท้ายนี่จะเป็นตัวบานกระจกมองเห็นจากด้านในนะครับตัวแผงคอนโซลด้านประตูก็จะเป็นประมาณนี้ประตูกระจกด้านหน้าจะเป็นกระจกคู่นะครับเบิ้ล2 ชั้นก็กันเสียงได้ค่อนข้างดีครับสำหรับตัวคู่หน้าส่วนด้านบนจะเป็นกระจกพาโนรามิกรูฟเลยนะครับก็รับความร้อนกันเต็มๆในช่วงกลางวันครับแต่ว่าดีที่มีม่านให้นะครับมาดูคนด้านท้ายกันบ้างครับด้านท้ายก็จะมีส่วนของไฟเลี้ยวที่เป็น LED ยาวตลอดแนวเลยแล้วก็ตัวมีสปอยเลอร์ให้มีที่ปัดน้ำฝนหลังให้ส่วนไฟเลี้ยวก็จะมี Illuminate the Future ตรงนี้ครับแล้วก็ตัวเส้นไฟเลี้ยวอะไรทั้งหมดจะอยู่ในกรอบของมันอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆผลึกสีแดงๆนะครับแล้วก็จะลามไปตามเส้นด้านข้างส่วนของตัวโลโก้เขาก็จะมีไฟสีแดงเหมือนกันเวลาเราเปิดไฟต่ำหรือว่าไฟหลีก็จะขึ้นมาครับส่วนของตัวผลึกตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นก้อนค่อนข้างสวยงามดีสำหรับตอนกลางวันแล้วตอนกลางคืนก็จะดูสวยดีครับเวลามันเปล่งออกมาทางเส้นฝั่งซ้ายก็จะมีโลโก้ DePaul นะครับส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นรุ่น S07 นั่นเองเป็นตัวเงินด้านล่างก็จะมีตัวแถบเรืองแสงสีแดงนะครับพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ4 จุดแล้วก็ตรงส่วนนี้จะเป็นตัวไฟตัดหมอกหลังนะครับซึ่งสามารถเปิดได้เวลาเราเปิดไฟหน้านั่นเองตัวดิฟฟิวเซอร์ด้านล่างก็ค่อนข้างสวยดีครับส่วนด้านบนสปอยเลอร์ก็จะมีตัวไฟเบรกที่3มาให้เป็นผลึกตรงนี้นะครับอยู่ด้านบนเลยก็เวลาเหยียบเบรกก็จะมีเป็นแสงออกมาส่วนตรงนี้การปัดน้ำฝนครับก็จะมีพื้นที่ปัดน้ำฝนไม่ค่อยเยอะเพราะว่าตัวกระจกด้านหลังเนี่ยเวลามองทัศนียภาพก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็ที่ปัดน้ำฝนก็มาพร้อมที่ฉีดน้ำฝนนะครับแล้วก็เวลาเราเปิดท้ายนะครับก็กดตรงนี้ท้ายจะค่อนข้างเปิดช้านิดนึงนะครับก็จะเปิดจากรีโมทจะเปิดจากในเครื่องยังไงก็ได้แล้วแต่เปิดมาก็จะเปิดทั้งท้ายแบบนี้ช้านิดนึงแต่สามารถปรับระดับได้แล้วก็มีเป็นท้ายไฟฟ้าครับกดตรงนี้เพื่อที่จะเอามาลงแล้วก็ตัวโชคค้ำเนี่ยค่อนข้างตัวอะไรนะตัวใหญ่ทีเดียวครับส่วนที่เก็บของก็ค่อนข้างกว้างครับอันนี้ก็ใส่ตัวลังเข้าไปได้สบายๆเลยเบาะเป็นพับได้นะครับเป็น40-60ก็พับนอนได้แต่สูง170ก็นอนไม่พอเท่าไหร่ด้านบนจะมีรางให้สำหรับแขวนม่านนะครับแต่เขาไม่ได้แถมม่านมาให้นะต้องไปซื้อเองด้านหลังจะมีไฟ2ด้านครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวลำโพงนะครับสำหรับตัวซับวูฟเฟอร์ส่วนด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นสำหรับที่ใส่แบตด้านล่างตรงนี้จะเป็นเก็บของพวกอุปกรณ์ฉุกเฉินนะครับแต่เขาไม่ได้แถมตัวแท่งสามเหลี่ยมมาให้ด้านขวาก็จะเป็นส่วนของแบตเตอรี่12 โวลต์นะครับก็เปิดฝาออกมาก็จะเจอตัวแบตเตอรี่เลยเป็นแบตเตอรี่ EFB บวกครับอันนี้ไม่แน่ใจต้องเปลี่ยนของเขาแล้วมั้งเพื่อประกันเวลาปิดท้ายก็จะใช้รีโมทหรือกดก็ได้ครับก็มีกันแจมนิดนึงก็กดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แล้วกันแจมก็ค่อนข้างดีทีเดียวครับส่วนประตูบานหลังนะครับก็จะเป็นรูปร่างลายประมาณนี้แล้วก็จะมีเหมือนกับเล่นเส้นของตัวได้กระหนังเข้าไปนะครับตัวลำโพงเป็นลำโพงโซนี่นะครับทั้งหมด14 จุดแล้วก็อันนี้มันจะหุ้มผ้าก็จะเปื้อนง่ายนิดนึงด้านล่างก็จะอยู่ในแผงของแผงประตูครับก็จะมีรูสำหรับให้เสียงออกส่วนด้านบนตรงนี้จะเป็นแผงคล้ายๆลายไม้เทียมแล้วก็มีตัวที่เปิดประตูเป็นกดแล้วก็เลื่อนกระจกเป็นขีดๆตรงนั้นนะครับแล้วด้านหลังก็จะเป็นตัวหนังมีเดินได้สีส้มส่วนที่เก็บของนี่สามารถใส่ขวดน้ำได้ขวดหนึ่งแหละแต่ด้านหลังมันจะแน่นๆหน่อยแล้วก็จะมีที่ใส่ไม่ใช่ที่ใส่ที่กดประตูฉุกเฉินครับโดยที่เวลาสมมุติว่าเราเปิดสวิตช์ไม่ได้เนี่ยเราดันตรงนี้ไปมันจะมีสลิงตรงนี้
ก็เราสามารถดึงสลิงตรงนี้ครับแล้วก็สามารถเปิดประตูออกได้นั่นเองเวลาเปิดเสร็จปุ๊บจะเก็บปิดแล้วก็ปิดด้านหน้าแล้วก็ดันกดตึ๊บเรียบร้อยครับกระจกด้านหลังจะเป็นเฟรมเรทเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นกระจกแค่ชั้นเดียวนะครับก็หนาพอสมควรแหละก็การเสียงได้ระดับหนึ่งครับไม่ได้มากเท่าไหร่เวลาลดลงจะเห็นเป็นติ่งๆอย่างนี้นะครับไม่ได้ลดลงไปสุดส่วนของตัวกันน้ำกันเสียงอะไรก็ค่อนข้างดีแล้วก็แต่ว่ายางมันดูกระโดดกระโดดหลัวไปนิดนึงนะ แล้วก็มีส่วนตรงนี้ครับก็คือถ้าผมเอาแผงตัวนี้มาติดเพิ่มเพราะว่ามันจะได้กันในส่วนของประตูเวลามันเปื้อนเท่านั้นเองภายในก็จะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยครับแล้วก็เล่นได้สีส้มครับได้ส้มดำบ้างอะไรเป็นลายขีดเป็นตารางครับก็เบาะค่อนข้างนุ่มทีเดียวส่วนของตำแหน่งคนนั่งก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เอนมันน่าจะปรับเอนได้แต่ว่าอันนี้เป็นฟิกนะครับไม่สามารถปรับได้ก็ผนังศีรษะก็สามารถที่จะนั่งกึ่งสบายแหละไม่ได้สบายมากเท่าไหร่ในความรู้สึกผมเองแล้วก็เบาะค่อนข้างนุ่มดีครับถ้าเท่าที่นั่งมันก็นั่งได้เต็มขาแล้วก็ขายังมีเล็กรูมด้านล่างด้านหน้าเผื่อไว้เยอะพอสมควรนั่งกัน3 คนก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ครับแล้วก็ที่ดีคือส่วนของไอ้เข็มขัดเนี่ยมันไม่ทิ่มตูดคนกลางครับมีขาสำหรับเบาะเด็กนะครับเสียบไว้ตรงนี้ทั้ง2 ด้านเลยหลังเบาะหน้าจะมีที่ใส่ของนะครับก็เป็นฝาแล้วก็มียางปิดซึ่งใส่ของได้น้อยทีเดียวแหละแอร์หลังก็จะมีมาให้แต่ว่ามันปรับได้ด้านเดียวนะครับแล้วก็สามารถปรับอุณหภูมิกับความแรงได้อุณหภูมิตามข้างคนขับแล้วก็ลมแรงที่ทั้งคันนะครับแล้วสามารถปรับเบาะนั่งทางข้างคนขับให้เลื่อนไปด้านหน้าได้แล้วก็เปิดม่านได้ด้วยมีมือจับให้ทั้ง2 ฝั่งแล้วก็มีไฟเป็นสวิตช์กดนะครับไม่ใช่เป็นทัชน่าจะให้ทัชมาเนาะแล้วก็จะตรงกลางสามารถที่จะดึงออกมาเป็นที่เท้าแขนได้ครับซึ่งดึงออกมาแล้วเนี่ยค่อนข้างเท้าได้สบายทีเดียวตำแหน่งมันใกล้เคียงกับฝั่งด้านประตูเลยสามารถใส่โทรศัพท์ได้แล้วก็ใส่แก้วได้ครับแก้วจะมีที่ล็อกเป็นตุ่มๆยางๆไว้ก็ตัวที่เท้าแขนจะเป็นหนังทั้งหมดครับแล้วก็มีตรงช่องที่ใส่อุปกรณ์จะเป็นสีดำที่ค่อนข้างเป็นขนแมวง่ายพอสมควรก็ที่นั่งด้านหลังจะประมาณนี้ครับโดยรวมเนี่ยผมว่าเบาะมันตำแหน่งต่างๆมันค่อนข้างเปื้อนง่ายแล้วก็เช็ดยากนิดนึงด้านหลังสามารถรับพาโนรามิกซันรูฟได้เต็มๆครับโดยการเปิดม่านออกไปครับก็เพิ่มความสูงโปร่งโล่งสบายในยามกลางวันกลางคืนดีกว่าเพราะกลางวันน่าจะร้อนแดดครับแม้จะมีม่านก็ยังอุ่นหัวหน่อยๆส่วนด้านใต้จะมีนิดนึงมันจะมีท่อพัดลมแนะนำว่าให้หาอะไรมาปิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นท่อดูดอากาศขึ้นไปที่เบาะเต็มเลยครับเรามาดูด้านหน้ากันบ้างครับคอนโซลด้านหน้าก็จะมีจอขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็จะมีช่องแอร์แอบแนบไว้ตามแผงคอนโซลครับซึ่งพื้นที่ก็ระหว่างคนขับกับข้างคนขับนี้ค่อนข้างกว้างทีเดียวถือว่านั่งสบายในเบาะคู่หน้าก็จะเป็นคล้ายๆเบาะสปอร์ตนะครับแล้วก็เดินได้สีส้มกับดำนะครับแล้วก็มีตัวโลโก้อะไรไม่แน่ใจตัวทัศนียภาพก็จะประมาณนี้สำหรับเบาะนั่งก็จะมีเรื่องขาครับที่ผมว่ามันค่อนข้างสั้นไปนิดนึงไม่ค่อยรับกับอุ้งช่วงก่อนข้อพับเท่าไหร่แล้วอีกอย่างหนึ่งมันยกตัวด้านหน้าเบาะไม่ได้ด้วยก็นั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ครับส่วนคนด้านข้างก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ายกเบาะไม่ได้นะครับมันจะเป็นเบาะที่ลงมาด้านล่างที่สุดแต่ว่าเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ส่วนของอุปกรณ์ต่างๆก็มีที่ใส่แก้ว2 ใบนะครับซึ่งสามารถใส่แก้วอเมซอนได้2 อันแต่ว่าฝามันจะชนกันขบกันอยู่แล้วก็มีที่ชาร์จแบตมีที่
ที่เก็บของด้านหลังมีลำโพงอยู่ด้านหน้าครับเป็นลำโพงตัวเนี้ยมันคุ้มด้วยผ้าก็จะเปื้อนง่ายหน่อยตัวแผงมันก็จะเป็นตัวซอฟทัชนะครับแล้วก็มีหนังหุ้มเล่นลายอะไรพวกนี้ครับเหมือนกับด้านหลังเลยเนี่ยครับไอ้ตรงเนี้ยค่อนข้างเปื้อนง่ายก็ระวังกันหน่อยแล้วก็ส่วนแผงประตูจะหุ้มด้วยหนังทั้งหมดเดินได้สีส้มเบาะนั่งเบาะหน้าก็เช่นกันครับก็จะมีปีกมารับแล้วก็นั่งกระชับดีแหละสำหรับคนตัวอ้วนๆหน่อยมีปรับไฟฟ้าได้ทั้งคู่หน้าครับมีแอร์แบ็กอยู่ที่เบาะนะครับด้านข้างส่วนตรงเสาB ก็จะมีเช่นกันอยู่ด้านบนเป็นม่านแอร์แบ็กนะครับแล้วก็ตัวเข็มขัดนิรภัยสามารถปรับระดับได้นะครับโมเดลนี้คุ้นมากเลยใช้หลายรุ่นโลโก้จะสลักลงไปที่เบาะครับโลโก้อะไรเนาะเบาะก็จะเดินได้สีดำคาดแบบนี้ครับส่วนขอบตะเข็บจะเป็นได้สีส้มแล้วก็จะเป็นที่นั่งมันจะเหมือนกับเป็นบุ่มลงไปเป็นบ่อก็ค่อนข้างแข็งๆหน่อยส่วนด้านหน้าคอนโซลก็จะเดินได้สีส้มตลอดแนวเลยอันนี้ผมใช้สีดำมันก็จะเดินสีส้มแต่จริงๆมันจะมีรุ่นที่เป็นสีส้มไปหมดเลยลิ้นชักนะครับก็เก็บของได้ระดับหนึ่งแหละด้านหน้าคอนโซลก็จะดูเรียบๆแล้วก็ไม่ยาวมากครับแล้วก็ตรงนี้มีแอร์แบ็กด้านใต้ตรงคอนโซลกลางจะมีจุกไวไฟ12 โวลต์นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะมี USB อันนี้ไว้ใส่อุปกรณ์อะไรก็ได้แล้วก็ USB Type C กับ Type A ครับ Type A ตัวนี้จะไว้ใช้สำหรับใส่กับตัวจอได้เปิด MP4 อะไรพวกนี้ได้แผงบังแดดนะครับทั้งสองฝั่งจะมีไฟมาให้นะครับโดยที่ถ้าเราเปิดในระดับเนี้ยตัวกระจกมันเปิดลงมาแล้วมันจะล็อกแต่ถ้าเราดันไปเนี่ยไฟมันจะดับปึ๊บประมาณนี้เป็นแม่เหล็กกับผ้าปิดนะครับฝั่งคนขับก็มีเช่นกันเป็นผ้าพอเปิดลงมามันจะมีแม่เหล็กดูดด้านล่างไม่หลุดหรอกประมาณนี้ชิ้นไม่ใหญ่ครับแต่ดูแน่นหนาดีด้านบนจะมีไฟนะครับอันนี้จะเป็นทัชสกรีนก็ดีทีเดียวเป็นทัชไม่ได้เป็นปุ่มไฟสว่างมากอะผมโคตรรำคาญเลย แต่ว่าส่วนอันนี้จะเป็นเปิดม่านนะครับเปิดม่านกับปิดม่านจะอยู่ที่ตรงนี้ก็ได้หรือที่คอนโซลก็ได้แล้วก็อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินใช้ลำบากพอสมควรเลยไฟฉุกเฉินเนี่ยก็โดยรวมชอบสีดำครับมันจะได้ไม่เปื้อนหน่อยสีส้มสวยแต่กลัวมันเปื้อนเลยเลือกสีดำเบาะคนนั่งคนขับนะครับจะสามารถปรับได้6ทิศทางมีขึ้นลงด้วยแต่ว่ามีหนุนหลังอีกต่างหากแต่ว่าตำแหน่งมันก็แปลกๆเหยียบเบรกจะเป็นแขวนด้านบนนะครับคันเร่งจะเป็นแบบแป้นอยู่ด้านล่างอันนี้ไม่ได้มีอิชชูอะไรกับการใช้งานเท่าไหร่ก็แผงด้านหน้าจะมีที่วางโทรศัพท์วางอุปกรณ์ด้านหน้านะครับแล้วก็มีใส่แก้ว2 อันแล้วก็ส่วนของด้านหลังจะเป็นที่เก็บของกับเอาไว้เท้าแขนได้ครับจะตรงส่วนบริเวณนี้จะเป็นหนังหมดเลยที่เท้าแขนจะเปิดแต่กู้อันนี้มันลึกมากก็เลยต้องไปซื้ออุปกรณ์แบ่งชั้นมาใส่เข้าไปก็มีของ2 ชั้นครับมันก็สะดวกดีเผื่อเก็บอะไรหลายๆอย่างแก้วก็จะมีที่ล็อกเป็นติ่ง3 อันนะครับด้านในก็จะมีตัวคล้ายๆกับแผ่นรองแก้วไว้ด้วยอันนี้ไม่แน่ใจมันคงมีอยู่ปกติแล้วมั้งครับเห็นมันมีอยู่เลยไม่ได้ซื้อเพิ่มครับก็ใส่แก้ว Amazon ได้2 อันครับแต่ว่าฝาจะขบกันส่วนด้านหน้าตรงนี้จะเป็นที่วางอันนี้จะด้านซ้ายจะชาร์จแบตได้นะครับเป็นไวเลสส่วนด้านขวาจะไม่มีเป็นวางเฉยๆแล้วก็เปื้อนง่ายเพราะเป็นกำมะหยี่ก็เลยเช่นเคยครับซื้อยางมาวางไว้ที่กาจะได้ไม่เป็นรอยฝุ่นเยอะด้วยด้านหน้าก็จะมีกิมมิคเล็กน้อยครับตรงกระจกคนขับนะครับซึ่งจะเป็นตัวเมืองต่างๆในโลกนี้จากตำแหน่งที่ผมใช้งานนะครับผมไม่ชอบตรงตะเข็บตรงนี้แค่นั้นเองเพราะว่าขามันจะไปลงตรงนี้แล้วก็เกิดความเจ็บปวดเช่นเดิมจริงๆน่าจะเป็นพื้นเป็นผิวเรียบเนาะมันจะได้วางได้สบายๆหน่อยแล้วก็
เอ่ค่อนข้างเป็นรอยง่ายสำหรับเวลาเปื้อนน้ำเปื้อนเหงื่ออะไรเงี้ยครับผมว่าคุณภาพหนังเขามันแปลกๆยังไงไม่รู้ทั้งคันเลยครับจุดที่มันควรจะเปื้อนยากมันก็เปื้อนง่ายคนขับจะมีสำหรับปรับกระจกได้ทั้งหมด4บานนะครับสามารถเป็นกระจกออโต้ทั้งหมดเลยแล้วก็สามารถล็อกตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีปลดล็อกส่วนพวงมาลัยก็จะเป็นก้านไม่แน่ใจกี่นิ้วแต่ก็คือเป็นวงกลมแล้วก็ตัดด้านล่างใครที่นั่งเบาะสูงๆก็คงจะไม่ติดช่วงขาอะไรประมาณนี้ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นสวิตช์ด้านขวาจะเป็นส่วนของการควบคุมมัลติมีเดียนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นตัวส่วนของอินโฟต่างๆแล้วก็มีส่วนของกดไวคอนโทรลส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นส่วนของคูสคอนโทรลแล้วก็ไอ้รูปหัวใจจะเป็นช็อตคัทที่เราตั้งได้4ปุ่มไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆสวิตช์ส่วนด้านบนทางซ้ายนั่นจะเป็นที่ปัดน้ำฝนสวิตช์ยังไงก็คือถ้าเราติดภาพเมคานิกเนี่ยเราจะงงๆนิดนึงมันจะดันขึ้น2จังหวะถ้าดันขึ้นจังหวะเดียวเนี่ยมันจะเป็นเปิด3ทีครับแต่มันก็ดีตรงที่ถ้าเราชินแล้วเนี่ยเราเปิดไปปุ๊บล็อกไว้ที่จังหวะที่2เราเขี่ยด้านไหนก็ได้ทีนิดนึงมันก็จะปลดล็อกให้สำหรับไฟเลี้ยวที่ปัดน้ำฝนกดนิดนึงมันจะเป็นปัดแล้วกดลงไปอีกสเต็ปหนึ่งจะเป็นฉีดปัดน้ำฝนนะครับสำหรับปัดน้ำฝนหน้าส่วนเกียร์ก็เช่นกันจะมีโยก2จังหวะเหมือนกันขึ้นลงขึ้นก็จะเป็นเกียร์ถอยลงก็จะเป็นเกียร์เดินหน้าก็คือเกียร์ดีส่วนเกียร์ N เนี่ยก็คือสเต็ปหนึ่งโดยที่อย่างนี้ละกันลง2สเต็ปอันนี้ขึ้นเกียร์ R ส่วนเกียร์ N เนี่ยเราลงมานิดนึงแต่เราต้องค้างนิดนึงนะสำหรับเข้าเกียร์ N จริงๆซึ่งเข้าเกียร์ N ยากกว่าเข้าเกียร์ D กับเกียร์ R อีกแต่ว่ามันเป็นสวิตช์เหมือนกันสวิตช์ไฟฟ้าเวลาจะเข้า parking ก็กด P ด้านซ้ายด้านขวามือครับคูดคอนโทรลก็ดับเบิลคลิกกับมันก็จะใช้งานตัวคูดคอนโทรลกดคลิกหนึ่งเวลาวิ่งเนี่ยมันจะเป็นเปิดคูดคอนโทรลแต่ว่าถ้าดับเบิลคลิกมันจะเป็นตัวคล้ายๆกับกึ่งออโต้ไพลอตนะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับผู้ขับขี่ก็คือในกรณีเมื่อยล้าหรืออะไรเงี้ยมันจะแจ้งเตือนเราแต่เราสามารถไม่พอใจแล้วก็ปิดมันได้มาดูส่วนของจอควบคุมนะครับก็อันนี้หลักๆฟังก์ชันหลักๆก็จะมีรูดมาด้านบนได้แล้วก็ซึ่งมันจะเป็นอันเดียวกับไอ้ตุ่ม4ตุ่มด้านล่างครับใช้งานเหมือนกันก็คือหน้าแรกจะเป็นตัวพวกแอปพลิเคชันต่างๆส่วนด้านที่2ก็จะเป็นการตั้งค่ารถต่างๆซึ่งจะเป็นปุ่มสีดำๆเนี่ยเราสามารถเอาทั้ง2หน้านี้มาลงเป็นช็อตคัทด้านล่างได้นะครับโดยที่เราจะเลือกเอาว่าเราจะใช้ยังไงโอ้ยกลับไปที่กดผิดครับปึ๊บเรากดค้างที่ตุ่มมันปึ๊บมันจะมีด้านล่างขึ้นมาเป็นกากบาทเห็นไหมครับเราสามารถเลือกที่จะไม่เอาได้สมมติผมเอาโทรศัพท์ออกปึ๊บเราจะเอาแอปพลิเคชันเดิมกลับมาแล้วก็ลากปึ๊บประมาณนี้เราสามารถคัสตอมได้แต่จะมีปุ่มที่มันล็อกไว้ไม่ให้คัสตอมนะครับซึ่งก็มีหลายปุ่มที่เราใช้งานได้แหละก็ลองปรับดูได้ส่วนอันนี้จะเป็นช็อตคัทสำหรับเวลาใช้งานคนขับเลยแหละสามารถคัสตอมตรงนี้ได้ว่ามันจะมีโหมดอะไรเพิ่มข้างล่างครับแล้วแต่เราใช้งานเลยเนี่ยมี call center มีอะไรเสร็จปุ๊บกดโอเคก็จะมีโหมดพับกระจกปิดไฟม่าปิดไฟหน้าอะไรพวกนี้อยู่ตรงนี้หมดเลยก็ใช้งานสะดวกดีสำหรับช็อตคัทตรงนี้ส่วนตรงนี้แผนที่ครับแผนที่ที่มาให้เนี่ยมันมีลิขสิทธิ์ด้วยนะว่ามันจะหมดเมื่อไหร่แล้วก็ตอนจังหวะเปิดแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถเลื่อนอินโฟด้านล่างมาได้โดยที่เราปัดขึ้นไปครับมันจะเป็นอินโฟขึ้นมาก็มีจุกมาให้แต่ว่าไม่ค่อยมีแอปอะไรเพิ่มขึ้นไม่ค่อยมีแอปอะไรเพิ่มเท่าไหร่แล้วก็ช็อตคัทตัวนี้เราสามารถเพิ่มหรือเปลี่ยนก็ได้ตรงนี้ครับถ้าจะเอาแล้วก็บวกแล้วก็บันทึกสามารถย้ายตำแหน่งได้เช่นกันครับถ้าเราไม่พอใจแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของการตั้งค่ารถก็ตั้งค่าได้หมดแอมเบียนอะไรแล้วก็ความสว่างของแอมเบียนโหมดต่างๆครับส่วนอันนี้จะเป็นตั้งค่าการใช้งานรถต่างๆครับอันนี้มีการล็อกต่างๆซึ่งเราสามารถตั้งตรงนี้ได้เลยห้องโดยสารก็จะเป็นส่วนของกระจกเบาะเป็นเมมโมรี่ซีทให้แต่จะมีแค่ตำแหน่งเดียว
อันนี้เป็นการปรับเลื่อนจอครับมันจะมีเลื่อนจอออโต้กับเลื่อนไม่เลื่อนออโต้อันนี้ก็เราก็ตั้งได้แล้วก็มีคัสตอมส่วนอันนี้ก็ไวเลสชาร์จเราจะปิดหรือเปิดก็ได้ถ้าชาร์จปุ๊บมันก็จะมีโลโก้ชาร์จขึ้นตรงนั้นก็จะมีอินโฟเกี่ยวกับเรื่องค่า PM 2.5 ด้วยพลังงานครับก็เป็นการใช้งานต่างๆแหละการตั้งเวลาชาร์จโอ้ยกลับการตั้งเวลาชาร์จต่างๆครับแล้วก็มาตรฐานการคำนวณระยะทางก็ตอนนี้ผมใช้ไป200 กว่ากิโลเรทก็ประมาณนี้ผมใช้แค่ 13.3 เองขับช้าเกินอันนี้จะเป็นตัวฮัทนะครับก็จะอยู่ตรงหน้าจอตรงพวงมาลัยสำหรับคนขับนะครับเราสามารถเอาตรงนี้มาอยู่ตรงกลางจอได้แล้วเราก็สามารถปรับสีได้มีสีขาวกับสีน้ำเงินไอ้รูปแบบ1 กับ 2นะครับแล้วก็ปรับข้อมูลต่างๆที่เราจะโชว์ที่ตัวฮัทตรงหน้าคนขับอันนี้จะเป็นโหมดการขับขี่ก็จะมี4โหมดครับมีสบายอะไรนะมีประหยัดสบายสปอร์ตครับแล้วก็กำหนดเองก็เพิ่มมาก็คือมันก็จะมีเรื่องหน่วงที่เราสามารถปรับการใช้งานได้อันนี้โหมดการขับขี่อัจฉริยะก็อันนี้จะโอ้ยกลับนิ้วไปโดนครับโหมดการขับขี่อัจฉริยะก็จะสัมพันธ์กับตัวไอออโต้ไพลอตที่เป็นกึ่งตรงนั้นนะครับมันก็จะมีคีปเลนมีอะไรพวกนั้นอันนี้ที่ผมไม่ใช้แน่ๆก็คือตัวไอคีปเลนตรงเนี้ยเพราะว่าไม่ถนนที่ใช้งานอยู่เส้นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แล้วก็เวลามันคีปเนี่ยมันค่อนข้างดึงพวงมาลัยที่ค่อนข้างใช้งานไม่สะดวกดีกว่าแล้วก็มีอันนี้เป็นหน้าจอปรับแต่งวอลเปเปอร์ครับเลือกได้5 ภาพแล้วก็ไปปัดเลื่อนเอาในหน้าจอหลักอะไรครับสีก็จะมีสีขาวกับสีดำเอาสีดำดีกว่าแล้วก็ปรับความสว่างอะไรเงี้ยครับจอค่อนข้างสว่างสู้แสงมากแต่ว่ามีปัญหากับตอนกลางคืนจะสว่างไปเรื่องเสียงมีโหมดเรื่องการปรับความคุณภาพของเสียงด้วยก็ลำโพงค่อนข้างดีครับแล้วก็มีเบสมีเสียงอะไรค่อนข้างดีทีเดียวแหละก็ถือว่าใช้งานส่วนตัวแล้วก็โอเคอ่ะแล้วก็มีปรับการเตือนคนความเร็วต่ำ30 กิโลเมตรก็จะมีเสียงงิ่งมาให้รำคาญใจนิดนึงอันนี้ลำโพงภายนอกถ้าเปิดมันจะมีโหมดแสดงเสียงครับถ้าเปิดตรงนี้ปุ๊บลำโพงมันจะออกไปด้วยแต่ว่าต้องเข้าเกียร์ P เท่านั้นเสียงถึงจะออกแล้วก็อันนี้เป็นคำสั่งเสียงแนะนำให้ปิดกล่าวต้อนรับครับเพราะไม่งั้นเปิดมาปุ๊บก็จะสวัสดีค่ะฉันชื่อดีพอลก็รำคาญนิดนึงแล้วก็อันนี้เป็นตัวตรวจจับภายในรถครับก็มีพวกกิมมิคเวลาใช้ชู2 นิ้วถ่ายรูปอะไรพวกนี้ครับแล้วก็เป็นเรื่องเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของตัว maintenance ซึ่งสามารถปิดเครื่องเปิดเครื่องได้ตรงนี้แล้วก็นี่ครับที่ปัดน้ำฝนถ้าเราจะเราต้องมาปิดตรงนี้แล้วก็เราสามารถดู MP4 ได้ครับเราต้องมาติ๊กตรงนี้ออกก็เรื่องการเซอร์วิสก็จะอยู่ตรงหน้านี้ส่วนอันนี้ก็จะเป็นค่าของตัวรถมันใช้ Snapdragon อะไรประมาณนี้แล้วก็อันนี้จะเป็นการยืนยันสิทธิ์ก็คือเกี่ยวกับเรื่องไอ้กล้องตัวในนี่แหละครับว่ายินยอมให้มันใช้งานหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนของแอปพลิเคชันก็จะมีวิทยุนะครับก็วิทยุท้องถิ่นคลื่นก็ชัดพอสมควรแหละใช้งานได้แล้วก็มีส่วนของการตั้งค่าจะกลับเข้าไปที่หน้าเมื่อกี้แล้วก็ส่วนของอันนี้มุมมอง360 องศาซึ่งเราสามารถกดปุ่มที่ตรงไอ้พวงมาลัยได้ครับแล้วก็เราสามารถปรับมุมมองตรงนี้ได้เลยจะหมุนเป็นตัวโมเดล3 มิติก็ได้หรือว่าจะเลือกมุมกล้องต่างๆที่ในกล้องมีทั้งหมด4 ตัวให้เลือกใช้งานก็สามารถดูได้แต่ละมุมได้เลยแล้วก็เราสามารถตั้งเวลาเปิดไฟเลี้ยวให้มันโชว์ภาพตอนมุมเลี้ยวก็ได้ครับต่อไปก็จะเป็นส่วนของการบันทึกเครื่องจะบันทึกตลอดเวลาครับเวลาที่เราใช้งานซึ่งเราสามารถมาตั้งได้ว่าเราจะบันทึกหรือไม่บันทึกจะบันทึกเสียงไหมแล้วก็สามารถเอาไปออกเข้า USB ได้ครับโดยที่ไปเสียบอยู่ที่ USB A ก็จะสามารถดึงไฟล์ออกมาได้ประมาณนี้เราสามารถตั้งไอ้นี้ได้ด้วยว่ามันจะโชว์ว่าเราเหยียบเบรกเข้าเกียร์อะไรอยู่จะปิดเสียงหรือเปิดเสียงก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่ความสะดวกในการใช้งาน
ประมาณนี้ส่วนโหมดสถานการณ์ยังข้ามไปก่อนเอาตัวจัดการไฟล์ก่อนอันนี้แหละครับเราสามารถมาเปิดเพลงเปิดMP4 จากใน USB ได้ก็สามารถดูหนังได้ครับแล้วก็กล้องก็จะเป็นกล้องในรถครับซึ่งเราสามารถเปิดตรงนี้ได้หรือเราจะไปชู2นิ้วแล้วถ่ายรูปเลยก็ได้โหมดพลังงานก็จะเป็นการใช้โชว์เกี่ยวกับเรื่องการใช้พลังงานนะครับแต่พอกลับมันก็จะกลับมาที่หน้า setting นี้อยู่ดีเนี่ยครับการใช้งานต่างๆปรับค่าหน่วงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีค่าแสดงไอ้ตรงกลางจะมีมอเตอร์กับตัวแบตเตอรี่เวลาใช้งานอยู่แล้วก็ Apple CarPlay ครับซึ่งผม Android user ไม่สามารถใช้งานได้โอเคโหมดสถานการณ์ครับก็จะมีโหมดหลับงีบซึ่งจะสามารถตั้งเวลาปลุกได้แต่ระวังนะครับตรงนี้คือมันไม่ใช่เป็นชั่วโมงนอนนะมันเป็นเวลานะครับไอชั่วโมงเนี่ยเขาน่าจะแปลผิดก็คือจะปลุกกี่โมง1:13 นาทีอะไรเงี้ยครับแล้วก็นี้จะเป็นเสียงเวลาเราเปิดโหมดนี้มันก็จะพับเก้าอี้ไปแล้วก็เปิดเพลงให้เราฟังพอถึงเวลามันก็ปลุกโหมดสูบบุหรี่โหมดตั้งแคมป์อันนี้ก็คือถ้าเราใช้รถนานๆก็เปิดโหมดตั้งแคมป์มันจะประหยัดแบตหน่อยโหมด Baby Care มันจะเปิดกล้องครับซึ่งเดี๋ยวกลับไปก่อนโหมด Baby Care ถ้าเราเปิดปุ๊บแล้วเรากดมุมซ้ายล่างครับมันจะมีจอค้างไว้ให้อยู่ก็คือเราสามารถดูคนด้านหลังได้ตลอดเวลาครับทุกครั้งตลอดเวลาที่เราใช้งานรถอยู่ก็โอเคทีเดียวโหมดแคมปิ้งก็จะเป็นเหมือนกับเป็นกิมมิคอะไรเงี้ยครับให้เล่นจอเนี่ยมีเอาเก้าอี้มาเลื่อนมาโอ้โหแล้วอุณหภูมิก็จะร้อนขึ้นครับประมาณนี้แล้วก็จะมีอันนี้มันปรับแอร์เป็นโอเคปรับเป็นเหมือนเดิมแล้วอันนี้โหมดล้างรถก็ปิดพวกเซตติ้งต่างๆเวลาเข้าล้างรถนะครับโหมดแสงสีเสียงอันนี้เปิดโรงแห่แล้วกันแล้วก็โหมดส่วนตัวโหมดอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกโหมดการใช้งานแบบเป็นแพทเทิร์นให้เราใช้งานง่ายประมาณนี้ต่อไปหลักๆในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับสามารถเปิดปิดกดค้างมันก็ปิดนั่นแหละหรือเปิดแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดอันนี้จะเป็นเรื่องพัดลมเราไม่สามารถปรับแมนนวลได้เราต้องมาปรับที่จอนะครับไอเรื่องตำแหน่งทิศทางโดยที่มันจะเป็นมอเตอร์อยู่ด้านในเหมือนกับคล้ายๆกับแอร์บ้านนั่นแหละแล้วเราก็สามารถเปิดแอร์หลังได้จากตรงนี้เปิดพัดลมเบาะได้จากตรงนี้ครับเพื่อระบายความร้อนหรืออันนี้ผมตั้งเป็นช็อตคัทไว้ใช้งานสะดวกดีแล้วก็มีอุณหภูมิสามารถกดออโต้ได้ครับแต่ว่ากดออโต้เนี่ยต้องระวังเพราะว่ามันจะเอาอุณหภูมิจากเอาอากาศจากข้างนอกเข้ามาถ้าใครขับในเมืองก็อาจจะสำลักควันได้มีโหมดฮีเตอร์โหมดลมธรรมดาโหมดแอร์ก็แล้วแต่เลือกใช้ครับแล้วก็จะมีเรื่องอุณหภูมิที่เราซิงค์หรือจะไม่ซิงค์ก็ได้แล้วก็ส่วนของตรงนี้จะมีถ้ากดรีโมทค้างไว้จะเปิดกระจกครับอันนี้ไอ้ตรงข้อกลางเนี่ยคือเวลาเราเปิดล็อกเนี่ยมันจะเร่งแรงดันลมให้แอร์มันเย็นเร็วประมาณนั้นก็อันนี้เป็นตัวแอร์ก็หลักๆก็ระวังเรื่องเอาอากาศข้างนอกเข้ามาแล้วกันครับถ้าเปิดออโต้เดี๋ยวจะสำลักควันอินโฟก็สามารถปรับตรงนี้ได้หรือจะกดที่รีโมทก็ได้ครับกดที่พวงมาลัยก็จะดูค่าต่างๆค่ายางค่าอะไรได้อันนี้เป็นโหมดอันนี้ที่ผมเซตเอาไว้ใช้งานปกติทั่วไปwallpaper ที่บอกครับก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยแต่ว่าเอาจากข้างนอกมาไม่ได้นะเรื่องการขับขี่ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับก็แนะนำว่าให้ไปลองนั่งลองขับกันดีกว่าส่วนตัวผมว่าก็ในความเร็วในช่วงประมาณไม่เกิน100 กิโลเมตรเนี่ยถือว่าโอเคแต่ว่าพอช่วงหลุดจากนั้นแล้วเนี่ยเข้าโค้งในความเร็วเนี่ยผมว่าพวงมาลัยมันคือรู้สึกเลยว่ารถมันลอยครับไอช่วงล่างกลหลังไม่แน่ใจแต่ว่าก็คือว่าเท่าที่นั่งก็นั่งสบายครับช่วงล่างเดิมนะไม่ได้มีติดอะไรแต่ว่าถ้าเป็นคนขับก็แนะนำว่าอย่าขับเร็วแล้วกันผมก็ไม่ได้เป็นคนขับเร็ว80 ถึง 100เท่านั้นก็เลยไม่ได้มีประเด็นอะไรเรื่องทัศนวิสัยอะไรก็ถือว่าโอเคครับแล้วก็ห้องโดยสารกว้างก็คือ
คนขับก็สบายคนนั่งก็สบายครับช่วงล่างด้านหลังก็ถือว่านั่งสบายแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าแนะนำครับใครสนใจก็แนะนำให้ไปลองของจริงดีกว่าเพื่อความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันครับส่วนเรื่องอัตราการบริโภคไฟนะครับก็ผมอันนี้ลองขับดูถ้าเติมนอกบ้านนี่ตกกิโลละบาทเลยทีเดียวถ้าชาร์จไฟที่บ้านคงถูกกว่านี้ก็ไม่ได้ขับซิ่งนะครับก็อยู่ที่ราวๆประมาณที่บอก80ถึง101กินไฟก็ตกประมาณ14.5 14.6อะไรประมาณเนี้ยกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงครับก็คิดว่าน่าจะวิ่งได้ประมาณ400กิโลเมตรสบายๆอันนี้เป็นตัวฮัทของตัวคนขับนะครับถ้าเปิดโหมดก็จะประมาณนี้สำหรับตัวออโต้ไพลอตกึ่งนะครับมีบอกทิศทางการใช้งานต่างๆมีบอกความเร็วมีบอกเลนมีคำนวณรถที่อยู่ด้านหน้าด้านข้างบอกหมดเลยครับก็ถือว่าสะดวกดีสำหรับการใช้งานก็ส่วนตัวผมชอบแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้รำคาญอะไรถือว่าเราไม่ได้ละสายตาไปจากไหนยังมองอยู่ที่ด้านหน้าตลอดบายสปอร์ตก็สามารถตั้งได้ถ้ามันไกลไปตั้งให้มันใกล้ๆก็ได้ใครสนใจก็ลองไปหามาใช้งานกันดูนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้ครับสวัสดีครับ